A short time ago, an American airplane dropped one bomb on Hiroshima. 8 นาฬิกา 15 นาทีของวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 ระเบิดปรมาณูลูกแรกถูกปล่อยลงสู่ใจกลางเมืองฮิโรชิมะและนั่นเป็นครั้งแรกที่คนทั้งโลกได้รู้จักกับอานุภาพของอาวุธชนิดนี้นี่คือช่วงเวลาที่แสงสว่างเพียงวาบเดียวได้แผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นเท่าฐานเมืองทั้งเมืองและชีวิตผู้คนนับแสนหายวับไปในชั่วพริบตาคือใครดูเห็นจะรู้เลยว่าความโหดร้ายของสงครามมันแบบคนที่ไม่เกี่ยวข้องประชาชนที่บริสุทธิ์แบบได้รับผลกระทบแค่ไหนและจากเมืองที่เป็นบาดแผลลึกที่สุดของชาวญี่ปุ่นสู่เมืองที่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าสันติภาพทุกวันนี้ผู้คนที่นี่ยังคงระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเสมอและตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เมืองนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างเราจะมาหาคำตอบกันที่เมืองฮิโรชิมะแห่งประเทศญี่ปุ่นครับเป็นเวลากว่า 80 ปีแล้วนะครับทุกคนที่เมืองฮิโรชิมะเนี่ยได้ผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ชาวญี่ปุ่นจะไม่มีวันลืมถ้าเรามาดูภาพของเมืองในทุกวันนี้นะครับหลายคนคงนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมว่าเมืองนี้นะครับเคยถูกทิ้งระเบิดจนเหลือแค่ซากและมีคนเสียชีวิตไปนับแสนคนโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะครับต้องย้อนกลับไปในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2ครับโลกเราครับได้กลับมารบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เว้นไปแค่ไม่กี่สิบปีซึ่งส่วนหนึ่งครับมันเป็นผลที่ยืดเยื้อมาจากสงครามโลกครั้งที่1นี่แหละโดยสงครามในครั้งนั้นนะครับแบ่งออกเป็น2ฝ่ายหลักๆคือฝ่ายอักษะนำโดยเยอรมนีญี่ปุ่นอิตาลีและฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษสหภาพโซเวียตอเมริกาและฝรั่งเศสส่วนสมรภูมิรบนะครับก็เกิดขึ้นทั้ง2ฝั่งของโลกครับนั่นคือยุโรปกับเอเชียนั่นเองแต่ว่าจุดสตาร์ทของสงครามเนี่ยก็เริ่มขึ้นที่ฝั่งยุโรปก่อนมันเริ่มจากการที่กองทัพนาซีเยอรมนีนะครับบุกโปแลนด์ในปี 1939 ได้สำเร็จครับพอเห็นแบบนี้ครับอังกฤษและฝรั่งเศสครับก็เลยประกาศสงครามกับเยอรมนีอย่างเป็นทางการจนเกิดเป็นการสู้รบที่ลุกลามไปทั่วยุโรปตัดภาพมาที่อีกซีกโลกหนึ่งครับในฝั่งเอเชียบ้างช่วงเวลานั้นนะครับญี่ปุ่นต้องการแหล่งทรัพยากรมหาศาลเพื่อเอามาพัฒนาประเทศเขาก็เลยเริ่มแผ่อำนาจนะครับบุกยึดครองประเทศอื่นๆในเอเชียซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ให้ญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนครับอเมริกาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ญี่ปุ่นทำก็เลยตัดสินใจหยุดส่งน้ำมันให้ซะเลยครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละครับนำมาสู่จุดแตกหักในปี 1941 ญี่ปุ่นครับตัดสินใจส่งฝูงบินรบไปโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกาแบบไม่ให้ตั้งตัวครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแหละครับทำให้อเมริกาโกรธจนประกาศเข้าร่วมสงครามกับฝั่งสัมพันธมิตรอย่างเป็นทางการและเกิดการสู้รบกันดุเดือดครับไปทั่วเอเชียตะวันออกหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อสงครามแปซิฟิกหรือว่าสงครามมหาเอเชียบูรพาซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเหมือนกันครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่2นะครับในปี 1945 ทางฝั่งเยอรมนีครับในยุโรปเนี่ยประกาศยอมแพ้เรียบร้อยแล้วครับแต่ฝั่งญี่ปุ่นนี่สิครับยังสู้ยิบตาไม่ยอมแพ้และเพื่อจะบีบให้สงครามครั้งนี้ครับจบเร็วที่สุดอเมริกาเลยตัดสินใจเอาอาวุธลับชนิดหนึ่งออกมาใช้กับญี่ปุ่นซึ่งเป็นสิ่งที่โลกเราไม่เคยเห็นมาก่อนครับและนำมาสู่เหตุการณ์ช็อกโลกที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับแสนไปในช่วงพริบตาและทุกคนรู้จักอาวุธชนิดนี้ในชื่อว่าระเบิดปรมาณูสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะฮะแต่ว่านี่เป็นเมืองหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็อยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมากันนะครับที่นี่คือหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของเราในโลกใบนี้นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นทำให้คนได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของสงครามนะครับแล้วก็อาวุธนิวเคลียร์นั่นเองที่นี่คือฮิโรชิมาครับก็ต้องบอกว่าฮิโรชิมานี่เป็นหนึ่งในเมืองใหญ่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นเมืองที่แบบมีอะไรให้เที่ยวเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปดูในเรื่องของประวัติศาสตร์กันเพราะมันมีสถานที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ตอนสงครามโลกครั้งที่2นะครับแล้วก็ยังมีที่เที่ยวปกติด้วยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าอยากแบบลองอะไรใหม่ๆเนาะมาฟังประวัติศาสตร์แล้วก็แบบเที่ยวไปด้วยก็ได้ฮะก็จริงๆมาถึงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละบินมาลงโอซาก้านั่งชินคันเซ็นมาแอบงีบไปนิดนึงฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรในตัวเมืองไปหาอะไรกินกันนะครับนี่ก็อยู่ในตัวเมืองอยู่แล้วแหละอยู่โรงแรมนะฮะแล้วก็นี่ครับเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับขอเต็มมือต้อนรับน้องเป็ดเหลืองครับผมก็วันนี้จริงๆยังไม่ได้จะไปไหนมากเพราะว่าจริงๆวันแรกจะแบบยมก่อนพักผ่อนเพราะว่าบินไฟล์แบบข้ามคืนนะฮิโรชิมาจะมีรถรางวิ่งผ่านกลางเมืองวันนั่งไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ次は神谷町東神谷町東ですอันนี้คือรถรางนะครับที่เรานั่งมาเขาจะมาจอดที่สถานีฮิโรชิมานะครับอันนี้ก็เป็นหนังรถรางครับซึ่งเขาเชื่อมแทบทุกจุดนะครับเป็นเนี่ย
เชื่อมแบบไปหมดเลยในเมืองไปถึงเกาะมิยาจิมะมีไปทั่วเลยก็ดูเดินทางสะดวกดีนี่มันมองหน้าเหรอ ใช่ อีราชัยมาเซจับไม่ต้องจับ คือเป็นตัวอะไรเหรอ ของเล่น ไซโยนาระสักพักอยากเลี้ยงหุ่นยนต์ เพื่อนสุดละห้อง นี่ทางลง น่ารักมาก อนาคตคนเลี้ยงหุ่นยนต์แน่นอน เชื่อไหม แบบพอแบบ AI มันเริ่มฉลาดแบบมากๆอ่ะแบบไปใส่ในหุ่นยนต์แล้วมันก็รีแอคกับเราก็เลี้ยงคนนิจิวะโอเคเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าเป็นฮิโรชิมาโอโคโนมิสตอรี่นะครับก็คือเขาบอกว่ามันเป็นตึกที่แบบขายโอโคโนมิยากิแบบทั้งชั้นเลยแล้วมีร้านเยอะมากแบบรวมๆมาเป็นทีมเป็นฟิลทีมพาร์คหน่อยๆอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวเราเดินไปกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กินร้านไหนนะเพราะว่าจริงๆมันมีบางร้านที่แบบดังมากแบบคนต่อคิวเยอะแต่ไม่รู้ตอนนี้จะเยอะหรือยังนะแต่รีบไปดีกว่าโอ้แต่เขาเป็นของกินทั้งตึกเลยนะแต่ว่าชั้น 6 จะเป็นโดยเฉพาะนะครับร้านเยอะมากครับก็คือทั้งเคยมากินแล้วนี่หว่าเคยมากินแล้วรอบหนึ่งโหละเอียดเลยอ่ะแบบเขาบอกเลยนะว่าแต่ละร้านใช้เตาร้อนเท่าไหร่อันนี้แบบ200อันนี้คือร้านที่บอกว่าดังแต่ว่าหาไม่เจอเมื่อกี้โอเคเราเลือกเป็นแบบมีแบบไข่ดาวกับไข่เจียวนะเขาบอกว่าที่ฮิโรชิมาเนี่ยฮะโอโคโนมิยากิถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อเพราะว่ามีแบบเอกลักษณ์เฉพาะมันจะไม่เหมือนที่อื่น ใช่ มันจะแบบว่ามีเส้น มีแบบอูด้งหรือว่าโซบะเพราะที่อื่นปกติจะไม่มีเส้น คือเขาบอกว่ามันจุดเริ่มต้นมันลิงก์มาจากยุคสงครามนะคือเราต้องทำอาหารที่แบบว่ากินแล้วอิ่มมากๆใช้แรงเยอะๆในยุคที่แบบหลังเหตุการณ์สงครามโลกเขาเลยแบบคิดแบบนี้ขึ้นมาคือแบบใส่เส้นเข้าไปด้วยเพื่อให้มันแบบกินแล้วอิ่มแล้วราคาไม่แพงโอ้ยกมาแล้วแล้วก็ล่วงหมดที่อยู่มา นี่คือหนึ่งในเมนูที่ต้องลองครับถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวที่ฮิโรชิมะครับนี่ก็คือโอโคโนมิยากิครับหรือที่เราเรียกกันว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองทุกคนรู้ไหมครับว่าเมนูนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีจุดกำเนิดมาจากช่วงสงครามเนี่ยแหละเพราะว่าหลังจากสงครามนะครับญี่ปุ่นเนี่ยแพ้ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเขาขาดแคลนอาหารครับชาวเมืองก็เลยต้องเอาตัวรอดด้วยการเอาแป้งสาลีมาละลายกับน้ำและเอาวัตถุดิบต่างๆนะครับเท่าที่พอจะหาได้เนี่ยนะมาทอดลงบนกระทะเพื่อประทังชีวิตครับแต่ว่าความพิเศษของโอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมะเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มจากการทอดแป้งเป็นแผ่นบางๆครับไว้ด้านล่างสุดก่อนนะจากนั้นครับจะเอาพวกกะหล่ำปลีเนื้อสัตว์และที่ขาดไม่ได้เลยคือเส้นเนี่ยค่อยๆมาวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆครับซึ่งมันจะต่างจากของฝั่งโอซาก้านะครับเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเอาส่วนผสมทุกอย่างเทผสมรวมกันในชามครับแล้วค่อยเอาลงไปทอดเลยและสำหรับชื่อเมนูนี้นะครับคำว่าโอโคโนมินะครับแปลว่าตามใจชอบส่วนคำว่ายากิแปลว่าปิ้งหรือว่าย่างพอรวมกันแล้วครับก็เลยหมายถึงการเอาวัตถุดิบอะไรก็ได้ครับที่เราชอบเนี่ยมาปรุงบนกระทะร้อนๆนั่นเองมานะครับเรียบร้อยนะตอนนี้แบบใหญ่นะจริงๆอาจจะสั่งเป็น1แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแชร์ลิงก็ได้ใช่แต่คือจริงๆผมไม่อยากได้หอมแต่เขาใส่มาแล้วแต่ก็คิดไปเถอะพ่อいらっしゃいませどうぞชิมอันนี้เป็นอุด้งซอสอร่อยอ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะอร่อยแต่ว่าแค่แบบพอตอนเขาปาดแล้วแบบอร่อยอร่อยเลยเพราะว่าร้านที่รวมอยู่บนเนี้ยทั้งหมดอะเป็นร้านดังหมดแล้ววันนี้เราอาจจะมาเร็วเกินไปอาจจะยังแบบไม่ถึงเวลากินข้าวคนน้อยคนน้อยอันนี้เรามาช่วงประมาณแบบ5 โมงกว่าอร่อยอันไหนอร่อยกว่าระหว่างโช
บะกับอุด้ง ชอบอุด้งมากกว่าเฮ้ยชอบโซบะพูดผิดอันนี้เส้นอะไร โซบะ อ้าว อุด้งอันเส้นใหญ่ หรอ อืม อ่ามีความสุขเลยที่ได้มา เยี่ยมเลยอะเท่าไหร่ครับ 4,380 เยน ว้าว3 อย่าง 4,000 แต่ก็อิ่มยิ่งใหญ่ อิ่มมาก อยากรู้ว่าใช้กะหล่ำปีเท่าไหร่มากกว่าแบบเป็นกำอย่างเงี้ย คนเต็มเลยอ่ะ ทั้งซอยเต็มแล้ว เรียบร้อยอร่อยมากนะครับคุณผู้ชม จริงๆ ของดีมีคุณค่า เราต้องมากินที่นี่ยอดเยี่ยม Good morning เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพื้นที่ที่เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อน เมืองเขามีแบบศาลเจ้าตั้งกลางเมืองเลยอะสวยมาก Little Boy และ Fat Man 2 ชื่อนี้ครับคือชื่อของระเบิดปรมาณูทั้ง 2 ลูกครับถูกทิ้งถล่มที่เมืองฮิโรชิมะและเมืองนางาซากินั่นเองย้อนกลับไปนะครับในช่วงเช้าของวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาครับได้บินเข้ามาเหนือน่านฟ้าและปล่อย Little Boy ระเบิดปรมาณูลูกแรกครับที่ถูกเอามาใช้จริงในสนามสงครามลงสู่ใจกลางเมืองฮิโรชิมะเพียงพริบตาเดียวครับควันขนาดมหึมาก็ลอยพุ่งขึ้นสู่ฟ้าเมืองทั้งเมืองถูกอัดด้วยแรงระเบิดและความร้อนที่สูงกว่า 4,000 องศาเซลเซียสทำให้บ้านเรือนนะครับหายวับไปกับตาและมีผู้เสียชีวิตทันทีกว่า 80,000 คนโดยเหตุผลหลักที่อเมริกานะครับเลือกทิ้งระเบิดที่เมืองนี้ครับก็เพราะว่าที่นี่คือฐานทัพที่สำคัญของทหารญี่ปุ่นในตอนนั้นครับแต่ฝันร้ายก็ยังไม่ได้จบแค่เท่านั้นนะเพราะว่าต่อมาในอีก3 วันให้หลังครับในวันที่ 9 สิงหาคม Fat Man ระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ก็ถูกปล่อยลงมาถล่มที่นางาซากิและมีผู้เสียชีวิตทันทีกว่า 70,000 คนซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกอเมริกาตั้งใจจะทิ้งระเบิดลูกนี้ครับที่เมืองที่มีชื่อว่าโคคุระครับแต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายในวันนั้นนางาซากิก็เลยถูกเลือกเป็นเป้าหมายต่อมาและจากทั้ง2เหตุการณ์นี้ครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยบอบช้ำและเสียหายหนักมากมีผู้ได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสีนะครับและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นในเวลาต่อมาอีกหลายหมื่นคนจนทำให้ท้ายที่สุดนะครับในวันที่ 2 กันยายน ปี 1945 ญี่ปุ่นได้ลงนามยอมแพ้อย่างเป็นทางการและถือเป็นการปิดฉากสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างถาวรครับ ฮิโรชิมะนี่เคยมาเมื่อประมาณโอ้กี่ปีวะ8 มั้ง หรอ 7-8 ปีที่แล้ว แล้ว8 ปีที่แล้วกับวันนี้ต่างกันไหมความรู้สึกแบบ ต่างนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นแบบชัดเจน คนจีนอินเดียฝรั่งเนี่ยเยอะมากแต่มานี่อ่ะไม่มีเลย มีแบบจริงๆไม่เจอนักท่องเที่ยวเลยเจอแต่คนญี่ปุ่นเองกับฝรั่ง ใช่ เป็นหนึ่งในเมืองที่ควรมานะถ้าใครแบบว่าชอบ ประวัติศาสตร์ ชอบเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่ามันมีจารึกแล้วก็มีทั้งบาดแผลมีทั้งความสำคัญตั้งแต่ในอดีตเนาะแล้วบรรยากาศดีด้วยมันไม่วุ่นวายเกินไปตรงนี้คือฮอนโดรินะครับฮอนโดริสตรีทเนี่ยก็เป็นถนนช้อปปิ้งเหมือนกับทุกเมืองเนาะนี่ก็เป็นของฮิโรชิมาเนี่ยแต่ตอนเช้ายังไม่ค่อยเปิด แต่ว่า เปิด11 โมง อันนี้เปิดแล้วเขาว่าเปิด 24 ชั่วโมงเรียบร้อยฮะแดดมาแล้วครับดีใจด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่โซนที่เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของตอนที่นิวเคลียร์ยิงลงมาที่นี่นะครับเป็นจุดศูนย์กลางก็คือเอาง่ายๆฮะบริเวณเนี้ยเป็นสมัยก่อนทั้งหมดอ่ะคือจุดที่โดนเต็มๆแล้วก็หายเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยแต่ยังเหลือสถานที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปเห็นนั่นคืออนุสรณ์สถานของเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็คืออะตอมิกบอมโดมซึ่งอยู่กลางเมืองเลย ใช่เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้
และจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณูทั้ง2ลูกนะครับนั่นถือว่าเป็นสงครามครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์โลกที่อาวุธชนิดนี้ถูกนำมาใช้จริงโดยจุดเริ่มต้นของการสร้างอาวุธชนิดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากความกลัวครับเรื่องมันเริ่มมาจากในปี 1939 นักวิทยาศาสตร์ที่หลายๆคนรู้จักกันดีครับอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้เขียนจดหมายไปเตือนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่าตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันค้นพบวิธีที่อาจจะนำไปสู่การสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วและถ้าสิ่งนี้ตกไปอยู่ในมือของฮิตเลอร์แล้วก็โลกเราจะต้องแย่แน่ๆพออเมริกาได้รู้แบบนั้นครับก็อยู่เฉยไม่ได้นะสิครับในปี 1942 ครับรัฐบาลเลยทุ่มงบมหาศาลครับและแอบซุ่มตั้งโปรเจกต์ลับสุดยอดขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่าโปรเจกต์แมนฮัตตันเป้าหมายคือต้องสร้างระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกให้สำเร็จก่อนใครให้ได้ครับซึ่งโปรเจกต์นี้ครับมีหัวหน้าทีมวิจัยคือนักฟิสิกส์ที่มีชื่อว่าจูเลียสโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนหลังเนี่ยก็มีทำมาเป็นภาพยนตร์ด้วยนะและต่อมาครับเขาก็ถูกจดจำในฐานะของบิดาแห่งระเบิดปรมาณูและในวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับปี 1945 ระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกครับก็ได้ถูกนำมาทดสอบกลางทะเลทรายในรัฐนิวเม็กซิโกครับก่อนในอีกไม่ถึง1 เดือนต่อมาครับมันจะถูกเอามาใช้จริงเป็นครั้งแรกที่ฮิโรชิมาอย่างที่เราเล่าไปนะและปัจจุบันนะครับอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็ยังคงเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดในโลกและด้วยความที่ว่ามันอันตรายเนี่ยแหละครับทำให้โลกของเรานะครับต้องมีสนธิสัญญาเพื่อควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กันอย่างจริงจังอย่างเช่นสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า NPT เป็นการส่งเสริมครับให้ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติและตีกรอบป้องกันไม่ให้มีการสร้างอาวุธชนิดนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองสมัยเนี่ยตรงPeace Memorial Park ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นย่านแบบย่านค้าขายพอตอนที่โดนนิวเคลียร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2อะลงมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะทุกอย่างหายหมดเลยเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่มันสร้างจากไม้คนที่นั่นคือตายทันทีเสียชีวิตทันทีแบบหายไปฟึบในพริบตานะฮะแต่อันนี้ที่มันเหลืออยู่เพราะว่าในยุคนั้นมันถือว่าเป็นอาคารอุตสาหกรรมแบบสมัยใหม่ที่แบบเป็นคอนกรีตแล้วก็มันห่างจากจุดที่ระเบิดศูนย์กลางอ่ะ160 เมตรประมาณ160 เมตรแล้วก็แบบมันยังอยู่เพราะว่ามันระเบิดจากข้างบนมันไม่ได้กระแทกพื้นแล้วกระแทกมาด้านข้างนึกออกปะว้าว Found in this river 20 years ago อ๋อนี่คือเจอในน้ำ รู้ไหมครับว่าพื้นที่สีเขียวที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้ในอดีตมันคือจุดที่อยู่ใกล้กับจุดที่ระเบิดลงแค่เพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะและเพื่อเป็นการระลึกถึงนะครับโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นพื้นที่ที่เคยพังราบไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะและพิพิธภัณฑ์ในชื่อว่าอนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมะด้านในนะครับจะมีอนุสาวรีย์แล้วก็จุดให้หน้าไปหลายจุดเลยนะแต่ที่เป็นไฮไลท์ครับคือตึกที่เหลือรอดจากการทิ้งระเบิดมาได้ครับนั่นคือตึก A-bomb Dome นะครับหรือว่าโดมปรมาณูฮะคือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งใจเก็บรักษาโครงสร้างของซากอาคารนี้ไว้สภาพเดิมนะเพื่อเราเห็นถึงความรุนแรงของระเบิดในวันนั้นนะครับได้เห็นภาพที่สุดและส่วนที่เป็นด้านในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับเขาจะมีการจัดแสดงเรื่องราวเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยทั้งภาพก่อนและหลังที่เมืองจะโดนระเบิดรวมถึงสิ่งของต่างๆที่เหลือรอดมาจากตอนโดนระเบิดด้วยเช่นกันเขาบอกว่าตอนที่หลังจากสงครามโลกอะเวลาผ่านไปใช่ไหมเขาก็มีการคิดว่าเขาจะเก็บซากอาคารนี้ไว้ดีไหมแต่ว่าจริงๆชาวบ้านอะอยากให้ทำลายทิ้งเพราะว่ารู้สึกมันเหมือนเห็นแล้วแบบเจ็บปวดนึกถึงสงครามแต่ว่าทางการฮิโรชิมาเนี่ยเก็บเอาไว้เพราะว่าเหมือนให้เป็นอนุสรณ์สถานแบบไว้เตือนจิตใจว่าแบบความโหดร้ายของอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็สงครามเนี่ยเขาก็เลยยังเก็บตรงนี้เอาไว้อยู่นะฮะเหมือนถ้าจำไม่ผิดอะที่เห็นแบบไกด์เป็นคนแก่ๆแล้วผู้ภาษาญี่ปุ่นมันอธิบายอะเขาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาเป็นอาสาสมัครเป็นฟีลแบบว่ามาคอยเล่าเรื่องเหตุการณ์อย่างนั้นทุกวันสลับกันมาสลับกันมาใช่มาคอยเล่าให้คนรุ่นหลังฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซากุระกำลังจะบานแล้วฮะเนี่ยเริ่มบานแต่ยังไม่ฟูลบลูมข้างหน้าเราจะเป็นมิวเซียมนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าFlame of Peace ก็คือเป็นดวงไฟสันติภาพเขาบอกว่าไฟนี้จุดตั้งแต่ปี 1964ไม่เคยดับเลยและไม่เคยดับเลยจนถึงปัจจุบันใช่แม้แต่วินาทีเดียวแล้วฝนตกเขาก็จุดไว้อย่างนี้จริงเหรอใช่เขาบอกไฟเนี้ยนอกจากจะเพื่อไว้อะไรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะดับลงก็ต่อเมื่ออาวุธนิวเคลียร์ชิ้นสุดท้ายในโลกนี้ถูกทำลายลงคือตรงเนี้ยมันคนรอถ่ายเพราะว่ามันจะเห็นโค้งเนี่ยรูปอ่านมาเนี่ยแล้วก็Flame of Peaceแล้วก็มี Atomic Bomb เดี๋ยวเราค่อยออกมาเดินในสวนต่อนะครับคือจริงๆหลายคนนะไม่รู้ว่าแบบในสวนเนี่ยจริงมันมีสตอรี่เรื่องเล่าเยอะมากในแต่ละจุดนะเพราะว่าถ้ามาเดินจริงมันจะเหมือนสวนสาธารณะธรรมดาเลยแต่ถ้าใครรู้สตอรี่เบื้องหลังนะครับในแต่ละจุดเนี่ยก็จะแบบโหมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจองไว้เข้ามิวเซียมตอน 10 โมงค่าเข้าถูกมากนะฮะ40 บาทนี่ก็จองล่วงหน้าในครูกมาก่อนมาแล้ว
ก็คือ200 เยนถูกมากแต่ถ้าออดิโอไกด์น่าจะแพงขึ้นหน่อยถ้าใครอยากนั่งฟังเรื่องราวภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยและนี่คือเมืองฮิโรชิมานะครับก่อนที่จะถูกระเบิดโอเคภาพที่เราเห็นเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนเวลา8 โมงนะครับ15 นาทีที่เขาขึ้นข้างบนเนี่ยของวันที่ 6 สิงหาคมปี 1945 นะครับถ้าหลังจากภาพวันนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับอันนั้นก็คือจำลองนะครับภาพเหตุการณ์ตอนทิ้งลงมาก็คือเขาบอกว่า 140,000 คนนะครับเสียชีวิตภายในสิ้นปี 1945 ถ้าดูจากในรูปทุกคนจะเห็นว่ายังมีอาคารบางส่วนเหลืออยู่แต่ว่านี่มันก็จะอยู่แบบไกลออกมาหน่อยแล้วก็เป็นอาคารที่เป็นคอนกรีตนะโซนต่อไปเขาจะมีคำเตือนนะครับนี่มีภาพมีภาพวาด exhibits that may be disturbing ผู้ปกครองให้เขาแนะนำด้วยต้องบอกว่าในโซนเมื่อกี้เราไม่สามารถที่จะพูดคุยในนั้นนะเพราะมันจะเงียบมากมันจะแบ่งโซนแล้วว่าคือมันค่อนข้างแบบมุ่งตรงกับถูกคือใครดูเห็นจะรู้เลยว่าความโหดร้ายของสงครามมันแบบคนที่ไม่เกี่ยวข้องประชาชนที่บริสุทธิ์แบบได้รับผลกระทบแค่ไหนนะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเป็นภาพแบบคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียชีวิตมีแผลผุพองตายได้รับผลจากนิวเคลียร์เป็นโรคต่างๆนานานะแล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเขาไปตัดมาจากแถวหน้าธนาคารนะฮะมันเป็นรอยดำๆคือเป็นรอยคนคือโดนระเบิดโดนแล้วปุ้มหายไปเหลือแต่รอยเป็นรอยเงาคนอยู่ตรงนั้นเลยแล้วแบบทุกอย่างน่ากลัวมากแต่คือเราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าคือตรงนั้นเขาก็จะแบบมีการแบบให้เกียรติด้วยดูนันนี่ด้วยแล้วก็ต้องเงียบด้วยนะแล้วมันก็ดูรุนแรงเกินนะครับที่ทุกคนจะดูได้เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นความเขาเรียกว่าอะไรของจริงมันเป็นยังไงมันเกินกว่าจินตนาการแน่นอนเนี่ยครับตรง Memorial Park ที่เราอยู่ตอนนี้สมัยก่อนมันเป็นย่านที่มีชื่อว่านาคาชิมะนะครับแล้วก็เนี่ยหน้าตาย่านก็คือเห็นไหมทุกคนบ้านเต็มไปหมดเลยคนอยู่เต็มไปหมดแล้วก็หลังจากที่โดนบอมบิ้งแล้วก็คือไม่เหลืออะไรเลยแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นส่วนที่เราอยู่ตอนนี้นี่ครับฮิโรชิมา Industrial Promotion Hall แล้วก็ปัจจุบันเหลือแค่นี้ที่เราเห็นเป็นแบบโดมบอมนี่เขาให้ดูแผ่นกระเบื้องปกตินะครับตอนยังไม่โดนบอมก็โดนบอมเป็นtouch เดียวก็มีอธิบายนะครับว่านิวเคลียร์เนี่ยทำปฏิกิริยาอะไรกับมนุษย์บ้างซึ่งเยอะหลายเลเวลน่ากลัวมากระบบหลายๆอย่างพังนะครับของร่างกายแล้วเราก็สามารถมายืนอ่านเองได้เขาทำดีมากนะครับดูในแต่ละหมวดแล้วแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างภาพเหตุการณ์เนี่ยอันนี้คือ Little Boy นะครับที่ทิ้งใส่ฮิโรชิมาส่วนแฟตแมนนี่อันใหญ่กว่าเยอะเลยนะเนี่ยแฟตแมนก็คือลงนางาซากิอันนี้มีเทียบกับขนาดคนนะครับคือตัวเท่าคนแล้วก็พาร์ทนี้ครับเป็น Hiroshima History นะครับก็น่าจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองนี้นะฮะตอนท้ายเหตุการณ์ต่างๆก็ถ้าให้ผมสรุปไวๆนะครับมันน่าจะมีประมาณ4โซนอยู่หลักๆนะอันแรกก็คือเป็นช่วงเป็นภาพนะครับเหตุการณ์ก่อนปี 1945 ก็คือช่วงก่อนที่จะเกิดบอมที่เมืองเนี้ย2คือช่วงบอมนะครับซึ่งช่วงบอมเป็นหดหู่สุดแล้วมันจะมีภาพผลกระทบต่างๆเมืองที่พังต่างๆนานาฮะแล้วก็ไปจนถึงผู้คนที่ได้รับผลกระทบเนาะแล้วก็3คือเรื่องนิวเคลียร์นะครับแบบนิวเคลียร์มัน
เขาแบบผลิตตอนนั้นผลิตยังไงส่งผลกระทบกับร่างกายยังไงอะไรอย่างเงี้ยวิธีการทำงานของมันแล้วก็4คือประวัติศาสตร์เมืองฮิโรชิมาก็อาจจะมีเรื่องราวหลังจากนั้นด้วยครับเขามีการพัฒนาเมืองอะไรยังไงฮะแล้วก็ปิดท้ายพอลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวกขายของแหละเขากำลังศึกษา scene of restoration อยู่นะครับช่วงที่ฟื้นฟูเมืองใช่ไหมใช่เวลาอยู่กว่าจะแบบปัจจุบันเนาะมันจะมีเรื่องแบบว่าคนที่ได้รับผลกระทบกัมมันตรังสีข้างหน้าเราเขาบอกว่านี่คือฟินิกทรีนะครับก็คือเขาเล่าว่าตอนเกิดเหตุบอมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะนักวิชาการหลายคนเขาพูดเลยนะว่าฮิโรชิมาจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเติบโตขึ้นอีก75ปีใช่เมื่อกี้อ่านแต่ว่าต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกโดนไฟเผาเหมือนกันคือห่างจากจุดบอมอ่ะประมาณ1กิโลนิดๆก็คือตรงในสวนอยู่ในสวนนี่แหละแต่เขาบอกว่าฤดูใบไม้ผลิปีถัดมามันออกดอกคนเขาบอกว่าเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะมันยังมีเขียวๆออกดอกอยู่เลยอ่ะแต่คือต้นก็ดูจะล้มนะเขาก็ดูแบบเอาทุกอย่างมาค้ำยันนะครับให้สู้ให้ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่คือตอนนี้ที่เห็นไม่มีใบไม่ใช่อะไรนะคือมันกำลังจะเข้าใบไม้ผลิแล้วนะครับเขาพูดเลยนะว่านี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะสัญลักษณ์ความหวังปาฏิหาริย์ของการไม่ยอมแพ้ของชาวฮิโรชิมาครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์บอกว่า75ปีจะไม่มีต้นไม้เติบโตที่นี่อีกเลยแต่ต้นนี้รอดมาได้แล้วก็ยังเติบโตอยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังบำรุงแบบดูแลอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูเมลบ็อกกันเขาจะมีเมลบ็อกแล้วก็เดี๋ยวแวะซื้อกาแฟแล้วก็แวะตรงจุดนักเรียนแล้วเดี๋ยวจะไปตึกแล้วก็ถ้าทันก็จะขึ้นเรือไปมิยาจิมะอันเนี้ยไม่ค่อยมีใครมาถ่ายนะฮะเป็นโพสต์บ็อกนะครับ Peace Memorial Park ตู้เนี้ยครับไม่ใช่แค่ที่ประดับสวนนะแต่เขาเล่าว่าอย่างนี้เลยฮะถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1952 ก็คือหลังระเบิดลงประมาณ7ปีครับตอนนั้นเมืองก็เรียกได้ว่าแบบบอบช้ำสุดๆเลยใช่ไหมเขาบอกเนี่ยครับตั้งเป็นกุศโลบายให้คนฮิโรชิมานักท่องเที่ยวครับส่งจดหมายหรือโปสการ์ดออกไปบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ให้คนภายนอกรู้นะครับก็คือแบบเหมือนถ้าใครที่มีโอกาสได้มาที่นี่ฮะหลัง7ปีที่มีบอมก็อยากให้ส่งจดหมายออกไปก็เป็นตู้นี้นี่เองเนี่ยเราจะเดินไปตรงเขาเรียกว่า Hiroshima National Peace Memorial Hall นะครับก็อันนี้ก็บอกว่าเข้าฟรีเป็นเขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับเหยื่อจากเหตุการณ์ในยุคสงครามตอนนั้นเนาะมันสามารถลงไปใต้ดินได้ด้วยห้ามใช้แฟลชนะครับเขาบอกว่ากระเบื้องนี้ใช้กระเบื้องทำรูปเนี่ย 140,000 แผ่นเท่ากับจำนวนคนเสียชีวิตตอนปี 1945แล้วเขาบอกว่าน้ำพุเนี่ยครับถ้ามองดีๆมันจะเป็นนาฬิกาเขียนว่าตอน8:15 นาทีคือเขาเอากระเบื้องมาทำเป็นโมเสกเป็นแต่ก็ไม่ใช่โมเสกเป็นแบบทำเป็นรูปแล้วก็เป็นรูปเมืองฮิโรชิมาที่ตอนโดนบอมไปแล้วนะครับชอบตรงที่ซิมโบลิกก็คือ 140,000 แผ่นเท่าจำนวนผู้เสียชีวิตปี 1945เขาบอกว่าห้องต่อไปนะครับจะพรีเซนต์ชื่อแล้วก็รูปภาพของคนที่เสียชีวิตในตอนระเบิดแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีรูปเขาเรียกว่าเหยื่อผู้เสียชีวิตในตอนนั้นเนาะแต่เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่ามันเห็นหน้าแบบชัดเจนมากก็มาดูได้แล้วก็มีให้เซิร์ชชื่อได้ด้วยว่าแบบเหยื่อตรงนั้นมีใครบ้างใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษได้เลยแล้วก็จะขึ้นชื่อมานี่เขามีโบรชัวร์แล้วแบบเยอะมากครับทุกคนคือภาษาญี่ปุ่นอังกฤษอาหรับิกอะไรเนี่ยบาซาเป็นฟิลิปปิโนโคเรียนมาเลยันไทยนะครับและข้างหน้าเราคือ Children Peace Monument นะฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่แบบเขาชอบพานักเรียนมากันทุกคนมาพับนกกระเรียนนะครับแล้วก็มาแขวนในตู้กันนอกจากคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดแล้วนะครับยังมีคนอีกมากมายเลยนะครับที่ต้องรับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนั้นถึงแม้เวลาจะผ่านมาหลาย10ปีแล้วก็ตามครับซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่สะเทือนใจและเป็นที่น่าจดจำมากที่สุดก็คือเรื่องราวของนกกระเรียนพันตัวของซาดาโกะครับหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วทำไมต้องเป็นนกกระเรียนพันตัวย้อนกลับไปครับในตอนนั้นซาดาโกะเนี่ยครับถือว่าเป็นเด็กผู้หญิงวัยเพียง2 ขวบที่รอดชีวิตจากการทิ้งระเบิดมาได้แต่ดูเหมือนเธอจะโชคดีใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยฮะเพราะอีก10 ปี
ปีต่อมาครับซาดาโกะก็ล้มป่วยเป็นโรคลูคีเมียซึ่งเป็นผลพวงจากกัมมันตภาพรังสีนะครับที่ตกค้างอยู่ในร่างกายมาตั้งแต่เด็กแต่ถึงอย่างนั้นครับเธอก็ไม่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าในระหว่างที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีเพื่อนมาเล่าตำนานของญี่ปุ่นให้ฟังว่าถ้าใครนะครับพับนกกระเรียนกระดาษได้ครบ 1,000 ตัวจะสามารถขอพรให้สมปรารถนาได้พอรู้แบบนั้นครับซาดาโกะก็เริ่มเอากระดาษเนี่ยนะครับมานั่งพับนกกระเรียนไปทีละตัวเพราะว่ามีความหวังลึกๆว่าตัวเธอเองจะเกิดปาฏิหาริย์และหายป่วยจนในที่สุดครับเธอก็พับมันจนครบ 1,000 ตัวจริงๆแต่สุดท้ายด้วยร่างกายที่อ่อนแอเต็มทนครับทำให้เธอจากไปอย่างสงบในวัยเพียง 12 ปีเท่านั้นซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวมาอีกแบบนึงนะครับที่บอกว่าเธอพับได้เพียง600 กว่าตัวแล้วเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันพับต่อให้จนครบใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเป็นเรื่องความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าความเชื่อนี้ครับมาจากหนังสือนวนิยายสำหรับเด็กเรื่อง Sadako and the Thousand Paper Cranes ก็ต้องบอกว่าผู้เขียนครับได้ดัดแปลงเรื่องราวครับให้มีความสะเทือนอารมณ์มากขึ้นเพื่อเพิ่มอรรถรสในงานวรรณกรรมนั่นเองนะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าซาดาโกะเองนะครับเป็นคนที่พับนกกระเรียนได้บรรลุตามเป้าหมายที่เธอหวังเอาไว้เพียงแต่ผลลัพธ์ของมันไม่ได้ทำให้เกิดปาฏิหาริย์แบบที่เธอตั้งความหวังเอาไว้นั่นเองครับนี่ครับถ้าใครพับนกกระเรียนมานะครับเขาบอกว่าให้เอามาไว้ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ก็มีน้องๆเนี่ยเอามาวางเนี่ยคนเอามาให้กันเต็มเลยก็มีใบเขียนครับว่าให้บอกผู้คนว่าเกิดอะไรขึ้นในเดือนสิงหาคมวันที่ 6 ปี 1945โอเคเรากำลังไปเขาเรียกว่าฮิโรชิมาโอริซุรุนะครับโอริซุรุนี่ก็หมายถึงนกกระเรียนพับกระดาษนี่แหละเป็นตึกทาวเวอร์ที่มี13ชั้นแล้วได้เห็นวิวมุมสูงเนาะแล้วที่นี่จะมีให้พับนกกระเรียนกระดาษแล้วก็ไปหย่อนเสียอธิษฐานได้ด้วยคือมันมีเหมือนวิดีโอถ่ายจากในลิฟต์นะถ้าเราทำท่าเหลือหลายอยู่ข้างในอาจจะโชว์ให้คนอื่นดูนี่ว้าวโอ้ยทำสวยจังเห็นทั้งเมืองเลยฮะแล้วก็เห็นอะตอมิกบอมจากมุมสูง ซึมซับเรื่องประวัติศาสตร์กันไปเยอะแล้วนะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่นี่หน่อยดีกว่าครับใกล้ๆกับโดมปรมาณูครับจะมีตึกที่มีชื่อว่าโอริซุรุทาวเวอร์นะเป็นตึกที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับด้านล่างของตึกเนี่ยจะเป็นพวกร้านขายของฝากต่างๆส่วนชั้นดาดฟ้าบนสุดครับจะเป็นจุดชมวิวแบบโอเพนแอร์ฮะสามารถขึ้นไปชมวิวจากมุมสูงได้เลยนะและคำว่าโอริซุรุครับในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลว่านกกระเรียนกระดาษครับเพราะฉะนั้นตึกนี้จะมีธีมเกี่ยวกับนกกระเรียนกระดาษด้วยนะโดยกิจกรรมไฮไลท์ครับที่ต้องมาทำนะนั่นคือการพับนกกระเรียนนี่แหละแล้วพอเราพับเสร็จปุ๊บใช่ไหมต้องเอานกของเรานะครับไปหย่อนลงในกำแพงกระจกใสแล้วมันจะร่วงลงไปกองรวมกับนกกระเรียนตัวอื่นๆนะครับที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยจากทั่วโลกมาพับเอาไว้ฮะแล้วก็มีจุดชมวิวมีกาแฟให้สั่งอะไรแบบนี้แล้วตอนที่ผมชอบที่สุดคือตอนลงจากตึกครับเราสามารถสไลเดอร์ลงมาได้ด้วยนะสนุกมากนี่ที่ทุกคนเห็นคือ Memorial Park นะครับก็คือเนี่ยที่เห็นเป็นเกาะใช่ไหมมันหายไปหมดเลยนะที่ทุกคนเห็นเนี่ยโซนนี้ทั้งโซนนะตอนนี้ไม่น่าเชื่อครับเวลาผ่านกลับมาแค่ประมาณจาก1945ถึงปัจจุบันก็คือประมาณเท่าไหร่70 กว่าปีนะครับบรรยากาศนอกหมอกใจกลางแล้วก็นั่งดูวิวไปเรื่อยๆลืมเล่านะครับค่าขึ้นนะครับมาบนนี้เนี่ยราคาประมาณนะครับ470 บาทใช่ไหมวะใช่473 บาทประมาณนี้คนไม่เยอะนะครับตอนแรกคิดว่ากลัวจะมาลงที่นี่ซะอีกแต่เปล่านะครับเป็นแบบฟิลชิลๆเลยคนยังไม่ได้มาเยอะมานั่งดูวิววายดีฮะมีถาดอย่างนี้ให้ด้วยนะฮะให้เราแบบซื้อกาแฟแล้วมาตั้งแล้วก็นั่งแบบดูวิวครับแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิว3โอเคไปชั้น12กันครับว้าวทางลงก็ทำแบบเป็นสโลปมันก็เป็นงานอาร์แล้วก็มีนกขาวๆวิพานคือตอนแรกเหมือนผนังลอกแต่ไม่ใช่ เหมือนเขาใช้สีแต้มๆหรอใช่มันมี texture นูนๆดูถ่ายด้านข้างโอเคครับอันนี้เป็นโอริซุรุสแควร์ข้างในน่าจะเป็นที่เขาบอกให้พับนกนี่เขาพับกันอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาจะมีเนี่ยเราต้องไปเอามาจากไหน
ไม่เห็นไปเลยต้องมือนี้เหรออ๋อสอนวิธีพับเฮ้มือนี้เหรอโอ้ไม่ไปอ่ะเป็นการพับที่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เขาจะให้กระดาษก็คือเอาตั๋วเข้าที่เนี่ยครับไปแลกเป็นกระดาษอุริกามินะครับก็เอามาพับกันมีวิธีเขียนอยู่มีเป็น iPad เลย iPad คือเป็นวิดีโอ ดูได้เลย แต่มีเป็นภาพบอกอ่ะลองไปดูกันเย็นๆยังนี่ไงก็พับไปเลยนี่ไงเป็นแล้วเหรอ กระดาษขาด เป็นนกที่พิการ กระดาษขาด ในชีวิตอย่างทุรกันดารมาโดยตลอดนะอ่ะโอ้โหกว่าจะทำได้พระเจ้าช่วยแล้วเดี๋ยวเขาต้องต่อคิวนะครับ หย่อนลงไปในเฟรนนะครับที่เขาบอก เกิดเป็นนกเอิญชีวิตแสนลำบากโอ้โหพื้นเป็นกระจกนะครับ แล้วก็แคบ บ๊ายบาย เขาบอกว่าอันเนี้ยคือผ่านมา10 ปีแล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มแต่ว่าปีเนี้ยเขาจะเอาออกแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันเริ่มเยอะ โอเค มีกี่ตัวนะเขาบอกตอนนี้ 1.2 ล้าน ว้าว ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเหมือนคอลเลกชันว่าแบบรุ่นที่เท่าไหร่เขาให้ใส่ชื่อนะฮะ แล้วไงต่อ ใส่แล้ว อ๋อ แล้วมันจะได้เป็น QR code มา แล้วก็เอามาสแกนเหรอ อุ๊ย มาดูเร็ว ว้าว เอิญมาดูเร็ว ไปแล้วเร็วนะเนี่ยทำเป็นเล่นเร็วนะเนี่ยชั้น4หรอเฮ้ยลงมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยจะบอกว่าสนุกมากคือเราสามารถลงจากชั้น12ครับจนถึงข้างล่างได้เลยนะโดยการสไลด์ลงมานะครับแค่ไปลงชื่อก่อน แล้วก็จริงๆมีเฮลเมตให้ยืมด้วยแบบหมวกเผื่อแบบเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กเขาจะให้ใส่นะฮะแล้วก็เดินแป๊บเดียวเนี่ยถึงข้างล่างแล้วเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราออกไปดูนกที่ถูกหย่อนลงมา1 ล้าน2นะครับเมื่อกี้นะครับนกที่ถูกหย่อนลงมาเขาบอกว่าตอนนี้มันคือประมาณ1 ล้าน2แสนตัวแล้วที่อยู่เยอะมากนี่ไงทุกคนที่เมื่อกี้เราหย่อนลงไปมันก็คืออยู่ในกระจกอันนี้นะฮะเยอะมากเดี๋ยวจะไปขึ้นเรือกันนะครับไปเกาะมิยาจิมะนะฮะคือจริงๆมันไปขึ้นตรงท่าเรือมิยาจิมะก็ได้ตรงนั้นก็คือนั่งรถไปก่อนแล้วก็ไปต่อแต่ว่าราคาจะถูกแต่ถ้าตรงนี้เขาบอกแพงมันตกหลายพันเยนอยู่ถ้าเห็นเมื่อกี้ 2,200 เยนนะฮะแต่ว่าข้อดีคือมันขึ้นจากตรงจุดท่องเที่ยวเลยจากเนี่ยจุดอะตอมิกบอมโดมเลยฮะโอเคซื้อแล้วนะครับได้รอบบ่าย2:30นะครับไม่มีราวทริปนะครับเขาบอกว่าไปอย่างเดียวกลับรถไฟโอเคร้านนี้แถวยาวมากตอนเราก่อนเข้าไปก็ยาวตอนออกมาก็ยาวเหมือนเดิมโอเคไปขึ้นเรือกันครับโอเคครับเรียกขึ้นเรือแล้วนะฮะรอบบ่าย2:30大人の方の膝の上にお願いいたします。 4,875 กิโลระหว่างนั่งนี่เขามีอธิบายเรื่องประวัติศาสตร์ไปด้วยนะว่าแต่ละที่มันคืออะไรตรงนี้มันกำลังผ่านหมู่บ้านประมงก็เลยคิดว่าดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะจับออยสเตอร์เพราะว่าเมื่อกี้เห็นในรูปแบบเขานั่งแทะหอยกันคือต้องบอกว่าที่ฮิโรชิมาตรงเกาะมิยาจิมะตอนนี้ดังออยสเตอร์มากมาแล้วต้องกินของดีๆมิวเซียม แล้วครับและเรือโยกนะเพราะว่าจอดลงตอนนี้
คุณอาจจะอ้วกก็ได้ เรือเฟอร์บี้แต่เขากางแบบทันทีอ่ะแต่ดูดิ เห็นป่ะมาถึงปุ๊บป่าบอะไรเหรอ ใช่ครับเกาะนี้มีกวางเหมือนนาราเลยครับ และนี่คือมิยาจิมะแล้วกวางก็จะมาขออาหารกินเหมือนกันวันนี้ลูกกวางครับกวางน้อย เฮ้ยเอ๊ะ โดนแล้วกระดาษเปล่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาน่ารักนะเขาแย่งกันจากกวาง เมื่อกี้ตอนแรกผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปแย่งมันดีไหมเขาเข้ามาแย่งเลยนะไม่กุ้งไม่เหมือนที่นี่อันธพาลกวางที่นี่ไม่ได้รับการอบรมขโมยของกินไปวันๆเขาบอกว่าห้ามทำร้ายสัตว์นะจ๊ะเหล่ากวางทั้งหลาย นี่คือเพื่อนของเรานี่ฮะจริงๆแล้วนี่ศาลเจ้าอิซึคุชิมะนะครับเป็นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย World Heritage นะครับยูเนสโกนั่นเองตอนนี้โดนตัดเข่าด้วยแปลว่าดุร้ายใช่ไหมโปจินายดุร้ายใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่นารากูไม่เคารพใครไม่สนใจไม่ใส่ใจใครสิ่งที่กูจะแย่งคือกระเป๋าของแกยังไงล่ะเห็นไหมก่อนที่นี่หญิงยโสไม่เหมือนที่นาราไม่เป็นมิตรและอันธพาลแกมีหรือเปล่าหรือแกไม่มีกูจะแย่งให้หมดเลยเพราะกูคือกวางอันธพาลนะแห่งมิยาจิมะกูมันแยงกี้กวางมันอันธพาลมากมันแบบว่าเด็กนั่งอยู่นะฮะกินอยู่แล้วมันก็แบบจะเอาจากมือจะแย่งให้ได้ใช่ไหมช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมิยาจิมะเยอะขึ้นนี่คุณทำอาหารกินง่ายขึ้นไหมครับ ง่ายขึ้นใช่ไหมยังไงต้องพูดกับไมค์ของเราได้เลยฮะนักท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่นี่เป็นชาติไหนฮะที่มาและคุณรู้สึกอย่างไรครับที่นักท่องเที่ยวแบบมาเยอะขึ้นนะฮะตอนนี้ยังไงงดให้สัมภาษณ์เหรอครับหยิ่งมากอ๋องดให้สัมภาษณ์โอเคขอโทษทีฮะตอนนี้ก็เห็นเสาโทริอิกลางน้ำแล้วใช่ไหมใช่สีแดงผมเคยมาแล้วมันปิดนะครับไม่ได้ปิดหรอกมันซ่อมแซมนะครับ เคยเห็นภาพเสาโทริอิที่ตั้งอยู่กลางทะเลแบบนี้ไหมครับรู้ไหมครับว่าแค่เรานั่งเรือเฟอร์รี่ออกจากฝั่งมาไม่ไกลเราจะเจอกับสิ่งนี้ครับนี่คือเกาะที่มีชื่อว่ามิยาจิมะเกาะที่ขึ้นชื่อว่าเป็น1 ใน 3จุดชมวิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นและเป็นที่ตั้งของสถานที่ที่เป็นมรดกโลกด้วยครับตั้งแต่ในอดีตนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยนับถือเกาะนี้ในฐานะดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลยนะเพราะเชื่อกันว่าเกาะทั้งเกาะนะครับคือร่างของเทพเจ้าฮะศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดที่ไม่ให้คนทั่วไปขึ้นไปบนเกาะได้เลยนะและสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นศาลเจ้าแรกของเกาะครับคือศาลเจ้าที่มีชื่อว่าอิซึกุชิมะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่6นะเพื่อบูชาเทพธิดาแห่งท้องทะเลทั้ง3องค์ที่เรียกว่ามุนางกะตะซันโจจินเป็นสิ่งที่เชื่อกันนะว่าเธอคือลูกสาวของอามาเทราสุเทพีแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาชินโตนั่นเองแต่ความแปลกก็คือเขาไม่ได้สร้างศาลเจ้านี้อยู่บนพื้นดินธรรมดานะครับแต่มันถูกสร้างยื่นออกไปเหนือน้ำครับรวมถึงตัวเสาโทริอิที่ตั้งลึกเข้าไปในทะเลด้วยโดยเหตุผลที่ต้องสร้างแบบนี้นะครับเพื่อเลี่ยงไม่ให้ตัวศาลเจ้าไปสัมผัสกับพื้นดินของเกาะศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนั่นเองครับถ้าสังเกตดีๆนะครับด้านล่างของศาลเจ้าเนี่ยจะมีเสาค้ำยันอยู่เยอะมากเพื่อยกตัวอาคารเนี่ยให้ลอยอยู่เหนือน้ำทะเลครับส่วนทางเข้าหลักครับมันคือประตูโทริอินะครับซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลนี่แหละคือในสมัยก่อนนะครับเวลาคนจะมาสักการะกันเนี่ยจะต้องนั่งเรือครับลอดเสาโทริอิเข้ามาเทียบท่าที่ตัวศาลเจ้าและพอไหว้เสร็จเนี่ยก็จะนั่งเรือกลับออกไปครับโดยไม่ได้ขึ้นฝั่งเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะและเพื่อเป็นการรักษาความบริสุทธิ์ของเกาะเอาไว้นั่นเองครับสมัยก่อนเขาเลยมีกฎเหล็กฮะไม่อนุญาตให้หรือมีการเกิดหรือตายเกิดขึ้นบนเกาะด้วยนะคือถ้าใครนะครับท้องใกล้คลอดนะครับหรือว่าป่วยหนักใกล้เสียชีวิตครับก็ต้องถูกพาลงเรือครับข้ามกลับไปที่แผ่นดินใหญ่เพื่อไม่ให้เกิดการแปดเปื้อนบนเกาะครับอ๋อแล้วถ้าใครมาที่นี่แล้วเจอกวางเดินอยู่เต็มไปหมดเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะฮะเหตุผลจะคล้ายๆกับที่เมืองนาราเลยครับเพราะตามความเชื่อของศาสนาชินโตนะครับเขาถือว่ากวางเนี่ยครับคือผู้นำสารจากเทพเจ้าเพราะฉะนั้นกวางบนเกาะนี้จึงได้รับการคุ้มครองครับพวกมันเลยสามารถขยายพันธุ์และใช้ชีวิตคู่กับเกาะจนถึงทุกวันนี้นั่นเองและด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานนะครับศาลเจ้านี้ก็เลยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1996 นะและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนที่เกาะนี้มากกว่า 4 ล้านคนในทุกๆปีเลยและตะโกนพร้อมกันว่าไม่พูดหรอกสมัครสมาชิกก่อนแล้วเดี๋ยวจะตะโกนให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะไปเช็คว่าเป็นสมาชิกจริงเปล่าวิลสัน
นี่ตรงนั้นในศาลเจ้าเนี่ยเขาจะมีคิวถ่ายรูปเห็นไหมเพราะว่าคิดว่าโทริอิด้านหลังนะครับน่าจะพอดีค่าเข้านะครับผู้ใหญ่300นะครับอายุ15 ปี 200อายุต่ำ6 ขวบ100 เดียวในทุกคนเห็นไหมครับจริงๆเนี่ยถ้าตอนน้ำขึ้นเนี่ยศาลเจ้านี้ก็จะลอยอยู่บนน้ำเห็นปะถ้าน้ำขึ้นอ่ะมันจะเต็มเลยแล้วก็เขาก็ต้องล่องเรือเข้ามาไหว้ศาลเจ้านะครับโยนลงไปแล้วก็โค้ง2 ครั้งแล้วก็ปรบมือ2 ครั้งอันนี้คือตรงที่คนเข้ามาเนี่ยครับต่อคิวเพื่อจะถ่ายเพราะว่ามันตรงเลยไหมมันตรงเป๊ะนะฮะคือศาลเจ้าอ่ะเป็นทางออกเดียวนะครับก็คือเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งจบคนนี้มีอควาเรียมด้วยนะครับมิยาจิมะอควาเรียมมิยาจิมะ History and Folk Museum อันนี้เป็นถนนข้างหลังศาลเจ้านะฮะก็จะเป็นแบบขายพวกของที่ระลึกของกินอะไรอย่างนี้500 เยนคือถ้าเอาซอฟต์เสิร์ฟเฉยๆจะ400 เยนแต่ว่าถ้าเราเอาแบบมีคุกกี้น่ารักด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มอีก100 เยนนะเป็น500 เยนน่ารักไหมได้มาแล้วนะฮะเนี่ยนะมันสวยเกินที่เราจะทำลายไอติมอร่อยของเอิญเป็นมัทฉะผสมวานิลานะครับมิกซ์เป็นฮะได้มาก็ได้กินกวางโชว์หน่อยดิให้มันเห็นว่าเราแดกมันได้กวางดูไว้นี่กินมันนี่กรุบกรอบบ ายอุ้ยเชิดมากอ่ะนั่นอ่ะ เหมือนไอ้ห้องคือส่วนละห้องนะฮะส่วนละห้องคือลูกเปล่าที่เราเลี้ยงเขากินออยสเตอร์ทุกคนเลยแต่นี่เขาต้มนะกินไหมเขาต้มหรือว่าเพิ่งเริ่มทริปอย่าเพิ่งเลย แต่ว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มี EP ต่อไป คือผมมาแพ้ออยสเตอร์มา3 รอบแล้วอันนี้เล่าให้ทุกคนฟังเมื่อก่อนไม่แพ้นะกินได้ตลอดแต่ว่าเหมือนจะเป็นเฉพาะออยสเตอร์ต้องเป็นออยสเตอร์สดเป็นแบบรอออยสเตอร์แบบกินสดๆแล้วก็ที่เป็นแล้วมีอาการนะคือเป็นออยสเตอร์ที่กินแถวบ้านเราอ่ะมีเวียดนามที่ไทยที่กินเป็นเลยและล่าสุดก็คือเอิญก็เป็นด้วยผมก็เลยไม่กินออยสเตอร์สดอีกแต่อาจจะกินที่แบบปรุงสุกอยากท้าทายระบบนะฮะโดยการเอาของกินไปนั่งกินใกล้กวางดูว่ามันจะสนใจไหมมาท้าทายระบบกันมาละมาแล้วช็อปเปอร์น้องคำก็คือเราจะไปบุกเกาะโจรสลัดกันนะอันนี้ไล่งอนกันเหรอนี่คือท้าทายระบบแล้วแบบระบบทำงานจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าน้องยังโอเคนะน้องไม่ได้แบบแอทแทกเริ่มเมื่อกี้เริ่มถ้าหูผิดเหรอใช่แอทแทกอย่าเกเรผมบอกว่าอยากท้าทายระบบคือลองไปนั่งกินใกล้ๆดูว่าแบบเขาจะสนใจเราไหมนะครับยิ่งกว่าสนใจอีกตอนนี้คือผมลากเขามาไกลมากนะครับจนนะฮะณตอนนี้ฮะทุกคนเอ้าก็ยังมาอยู่นี่และชอปเปอร์กับนิโคลโรบินก็ได้ออกเดินทางร่วมกันเอาแล้วนี่แล้วแอคแท็กแล้วแอคแท็กดึงนี่มาสรุมงมาสรุเริ่มมงแล้วมาสรุมงไม่โอเคนะคะนิสัยไม่ดีนะแบบเนี้ยหยุดมาสรุมงแล้วมาสรุจะมงจะไม่ลอยต่อมาจะลอยติดนี่ไงล่ะขึ้นไปครับให้ช่วยด้วยหนังสยองขวัญแล้วตอนเนี้ยผมจะตามคุณตลอดไปตราบใดที่คุณมีของกินมงตูดคนอื่นไม่ดีเลยมันไม่น่ารักเข้าใจไหมมาสรุนายไม่ควรทำแบบนี้ยังอีกนายยังไม่หยุดอีกมาสรุไปแล้วนะเจอกันขอบคุณมากบายนี่ฮะเรียบร้อยครับเราก็ล่ำลากับมาสรุนะครับมาสรุเดินตามเราประมาณ500 เมตรได้นะครึ่งโลอ่ะเราเดินหนีไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ตาม
อันนี้คือรถดับเพลิงบนเกาะนะฮะคือเกาะไม่ได้ใหญ่มากนะเกาะเล็กๆแต่แบบรถดับเพลิงอะไรพวกเนี้ยรถฉุกเฉินมีครบร้านแบบงานวัดอะขายอะไรชิคเก้นพอกบีฟคังสควิดเป๊กจงระวังกวาง aggressive คุณอาจจะโดนกวาง แต่มาซารุเมื่อกี้ก็ถือว่า ก็ยังโอเคก็เกือบกระโดดแต่ยัง ใช่แต่ว่ายังหยุดไว้ได้ อันนี้คือขามาเราเดินตรงริมทะเลแต่ว่าขากลับเราจะเดินผ่านซอยฮะซึ่งในซอยก็จะมีของกินเยอะมาก ป้ายน่ารักมากโอเคครับเราจะกลับที่พักด้วย JR Ferry นะครับคือจริงๆวิธีสะดวกที่สุดคือนั่งเรือแบบที่เรามาตอนเช้าแต่ควรจองล่วงหน้าเพราะว่าขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับเต็มนะครับขากลับมันเต็มเร็วมากนะฮะประมาทไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรคือปกติมันก็กลับวิธีนี้ได้เพราะว่าผมก็เคยกลับวิธีนี้นี่แหละก็คือนั่ง JR ประมาณ10 นาทีคือเป็นเรือของ JR นะครับข้ามฝั่งไปเกาะไปแผ่นดินใหญ่เสร็จปุ๊บนั่งรถไฟยาวเข้าเมืองใช้เวลานานกว่าถ้าพูดรวมๆแล้วนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้านั่งเรือนู้น45 นาทีแล้วไม่ต้องต่อก็จะเร็วกว่าแต่วิธีนี้ถูกกว่าเยอะเพราะวิธีนี้เหมือนจะแค่ไม่ถึง1,000 เยนนะแต่อันนู้นนะคะมาประมาณคนละ 2,000 กว่าเยนแพงกว่าเยอะเรือก็มีที่นั่งให้เลือกเยอะนะครับมีทั้งข้างในห้องข้างนอกชั้นบนชั้น3ก็เลือกนั่งริมเพราะว่าเดี๋ยวอยากถ่ายบรรยากาศรอบๆแค่นั้นแหละถึงเมืองฮิโรชิมาแล้วนะครับเราจะไปกินซูชิกันนะครับหาร้านอยู่นะครับเซิร์ชมาไวๆไหนใช่ร้านนี้แหละบายพี่ถามเขาแล้วนะเขาบอกเขาไม่หิวนะครับ เราจะมาดูคนไม่หิวกันคนไม่หิวสั่งมาเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหมแต่ว่าร้านนี้ก็คืออยู่แถวคอนโดรินะครับใกล้ๆไม่ไกลมากอยู่ใกล้ๆอะตอมิกบอมอร่อยเลยเรียบร้อย2 คน 9880 9,800 เยนใช่แต่ว่าเราสั่งกระหน่ำอยู่ไปอร่อยใช้ได้ฮะอร่อยดีเรียบร้อยครับทุกคนถึงห้องแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็น1 วัน 2 วันสิที่ฮิโรชิมานะครับที่นี่เป็นเมืองน่าเที่ยวมากนะครับที่เที่ยวยังมีอีกหลายจุดนะครับที่เราไม่ได้ไปแต่ว่าหลักๆเราก็ไปตัวละพ็อปมาให้ดูซะส่วนใหญ่แล้วนะโดยเฉพาะเกาะมิยาจิมะนะครับบรรยากาศตอนเย็นดีมากนะส่วนใครชอบประวัติศาสตร์นะครับศึกษาแล้วก็อ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ฮิโรชิมานะครับก็เป็นเขาเรียกว่าที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งย้ำเตือนให้มนุษย์รับรู้ว่าสงครามนะครับไม่ได้ทำให้ใครได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดนะครับก็นั่นแหละฮะใครที่อยากเห็นของจริงก็มาดูได้ที่ฮิโรชิมานะครับส่วนใครเข้าตอนนี้นะครับ EP นี้นะครับ
สนับสนุนเราได้ในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นหลักนะหรือว่าอยากสนับสนุนมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมสมัครเมมเบอร์นะครับถ้าจำนวนเมมเบอร์เราเพิ่มขึ้นนะครับจะพูดว่าวิวสันนะครับบอกนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย